Cái buổi năm nay không được luôn, còn nhiều này thì đây là những vẻ nó hơn những cái là một tí nữa, và từ gì có thằng thôi, tôi có đi học hết à? Đấy rồi anh luôn rồi đi. Nó 30 tuổi ấy. Đây nó nhỏ chưa nó? Nó chơi không? Quý ngồi đâu? Trên giữa tay và đang ăn cơm thì ăn đi. Bạn đang cái nhóm rồi bán không? Ông ngồi chơi nhỉ? Ngồi đi. Bán có. Bán mới. Đi sang cơm. Bác ăn đi. Cháu không băng thêm. Chào ba, mấy ba. Ông đi đó nghe. Tôi đem vui. Cái gia đình nhà bác thì cháu đi chạy. Nhà ông đã một Tết. Anh ơi thẳng qua đi. Ngồi đi cậu ăn. Làm bà già làm con làm vậy đấy. Dạ. Bà cụ hay căn đấy à, năm mới. Để đi lấy nước chứ. Dạ. Đấy cũng một cái mặt này. Em lòng cái gì hả? Tự do nhá. Đây đây mẹ. Mẹ. Đi cũng là đâu đi này đi. Ôi. Đâu đi. Ai là nhà nào không mua. Đi chúc ông nhà. Lên nước năm mới. Nó nhỏ người năm mới thì bà đi. Làm bác thì ai. Ăn đâu đây. Người lớn không ngồi đi. Cho vào con. Đúng cái thèo này chụp ảnh đẹp. Hoa phê. Nhà này cô lắm. Hả? Ra mấy cô lắm. Cô soạn cái đẹp. Wow, cháu. Đây là nhà bác Thỏa. Ôi tôi đi mua lục xin về là bay sắp bay nó thơm chứ có trong nào đi Mời bà. Vào thêm nha. Đâu ai quên. Dạ, dạ. Cái nào không làm cháu. Cháu mới làm ngon làm đó. Nó cắt trời. Bà không tổng mà. Tôi ăn chồng. Trong năm mười của là con chắc chắn. 30 bọn đưa thêm à? Dạ, qua cho đi mua thêm. Đi mua lạc rồi xong mua được cắn. Mai nay nó bạn mình nó hay. Ủa, hôm nay để thế này nữa. Không. Để Ghê tôi thằng mua cái nào hết. Nhà có hoa đầy. Hoa đầy. nhà bà Tấn đó, bà Tấn chúc năm mới. Đây là tôi kẹt tuyết này, tôi kẹt tuyết. Không ngồi đây. Đâu cái tiền nó mất đây. Ở cái tình của ma không nhỉ? Đằng ban, nó ở về đằng ban luôn. Mày, pin này xuất mày vào pin tí leo à?
มันมีรองเท้าไฟฟ้ามันมนุษย์มหัศจรรย์มันได้รางวัลที่ 1ร้องเพลงก่อน200 บาทครับจะเป็นของเขาแล้วครับร้องกันครับโอเคเพลงอะไรครับภูเก็ตโย่ก็คือรักที่ต้องการคือความสุขแท้จริงคือทุกข์หรือทรมานคือสิ่งที่อยู่ในหัวใจไม่เคยมีใครรอดจากความรักสักคนดึงและมีวันตายเมื่อสิ้นลมหายใจจุดเดียวหัวใจเป็นแสงสว่างลืมเวลาสายใยยังไม่ขาดจะติดตามไปสุดฟ้าดินเวลาจะสักวันจะเป็นรักแท้ให้ใครสักคนร้องจบไหมครับเมื่อกี้นี้ว่าจะให้620 บาทเมื่อกี้ร้องยังไม่จบก็เอาไป10 บาทก่อนมารยาทต้องรับมือครับต่อไปกันแล้วครับต่อไปครับใครร้องครับนี่ครับรางวัลครับใครครับใครจะร้องครับ600ครับ620ครับเนี่ยใครจะร้องครับเอาแม่บ้านเรายุ่งโดนอยู่โอ้ย ดูสิ620 บาทใครจะร้องเดี๋ยวรับไปเลย620 บาทแพงเอาเพลงแม่อะไรถ้าไม่มีใครร้องนะครับมีโอ้ปอบุญจิ้นครับผมจักรอกจะมาร้องเพลงครับปอบุญจิ้นเลยนะครับชื่ออะไรเหรอแม่หวาครับแม่หวาอยู่ไหนครับโอ้แม่หวาคนนี้เหรอครับแม่หวาคนนี้โอ้แม่หวาคนนี้นะครับคนไหนนะครับนี่บอกเราเต้นเราจะเชิญเต้นแม่แม่เห็นแล้วไม่ถึงอะไรโอ้เห็นแล้วพ่อล่ะครับพ่อคนไหนครับพ่อใส่เสื้อสีน้ำเงินใช่ไหมครับสีดำพ่อชื่ออะไรครับชื่อหลิวพ่อหลิวพ่อชื่อกันหลิวหนูเรียนเท่าไหร่ครับอนุบาล2/3โอ้อนุบาล20อนุบาล23เหรอครับโอ้โห32เลยอนุบาล3ต้น2หวานะครับโรงเรียนไหนครับมีหวาด้วยเอาไปโรงเรียนสันตนาครับต่อไปร้องเพลงอะไรครับ620 บาทจะเป็นของเขาแล้วครับเชิญรับไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะนับเงินก่อนเลยนะครับไปเอาลงมาขวดเดี๋ยว
ก่อนเดี๋ยวเขาหมดเองผมจบเลยครับร้องไหมem kêu em đưa 2 chục bài mình thôi 10 bài เอาต่อไปใครร้องครับร้องได้620 ครับ đi bài trước lên ร้องเพลงอะไรได้ร้องเพลงแล้ว ร้องไหม không được thì chưa thìร้องไห้อะคือ ไปนะ 10 บาทของงานเดี๋ยวมา 10 bàiน้ำthan không เอาเมื่อกี้นี่นะครับเพลงละ10 บาทเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็น20ครับ20ถ้ากรรมการบอกว่าให้ก็ให้ร้องอย่างนี้ต้องการ แพทไปไหนแล้วแพท luôn hết nát rồi đã học tên đã นี่คืออะไรคะ em ơiใครคะ พ่อเหรอครับ มันจะอยู่ไหน พ่ออยู่ในลำโพงเหรอไม่เป็นไรเอาร้องเพลงหนึ่งได้20 บาทถ้าร้องถูกใจกรรมการเขาให้600 โอ้โหว่า600ดิถ้าไอ้ป้ายร้องไม่ดีพ่อสอนต้องเสียตังค์600ได้ป้ายร้องดีปั๊บเงินนี้ก็อยู่ไปป้ายตลอดเลยครับ ถ้าร้องได้นิดเดียวก็20ถ้าร้องพอดีก็ได้120ถ้าร้องถูกใจก็600 กว่าบาทร้อง2 คนก็ได้เอาเลย2 คนเงินของเราเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขาร้องแบบนี้ ป้าร้องแต่ป้า ของเพลงใน20อุตส่าห์มีดนตรีประกอบด้วย อะไรวะ ถึงเบาโพดถูกใจกรรมการ600ไปเลยออกลีลาเยอะๆมาเปิดให้หมดเลยได้ไม่บอกก็อยากรู้ใจจริงว่าเธอเลือกใครเธอพูดแค่ไหนฉันก็ต้องยอมจะรออะไรทำไมมารักกันในความเป็นจริงมันสูญเปล่าเสียง20 บาทเลยถ้าลงถึงกี่ได้เลยใจที่มันจะได้ไงเหรออะไรนะไหนสำคัญฉันตั้งใจว่าฉันเป็นใครฉันเป็นใครที่เหลือแม่เราก็ได้เตรียมได้ถูกร้องจบแล้วนะครับ เราบอกกันแล้วนะครับสัญญาว่าเพลงร้องจบหรือไม่จบแล้วให้20ก่อนครับรับก่อนครับ แต่เนื่องจากว่าเด็กคนนี้กล้าร้องและกล้าแสดงออกเราจึงให้จง100 200 300ครับปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้หน่อยครับโอ้โหเห็นหรือยังครับถ้าใครกล้าก็จะได้เงินเยอะๆต่อไปใครครับครับใครจะร้องครับ ให้ทำตัวที่มันมันนะ แบลผมจะต่อยมาเอาใจดีไอ้ฟ้าเอาให้มึงต่อยแล้วมึงต่อยเอามาให้ผมไปร้องเลยช้างนะปุ่นครับแม่ชื่ออะไรคะ ไปต่อย แม่ต้อยอยู่ตรงไหนคะโ
อ๋อแม่ต้อยตรงนี้ผมจริงๆนี่เองคุณพ่อครับ คือท่านนี่นักเลง ก็อยู่ลำโพงอีกเหมือนเดิมอ้าวร้องเพลงอะไรคะ เอาเพลง เพลง กระบี่ไร้เทียมทานเพราะว่าเห็นมีกระบี่ ไม่ใช่เพลงว่าถ้าเราไม่แปรงฟันมันก็ฟันก็จะหล่อครับฟันหล่อครับเพลงครับ อันนี้ผมฝากไว้แม่เนี่ยแล้ว ขึ้นมาแล้วนี่พ่อประกาศแล้วหน้าพ่อก็แตก อายเขาเลยไหนเขาลองเลยเนี่ยเอาสิรักคู่กันแล้วพี่ใครแดงไม่ได้ไม่ได้อะไรเร็วไม่ได้เดี๋ยวให้คนอื่น ได้ร้องได้ตบมือ เอาผู้กล้าหาญขึ้นมาแล้วนี่ เอาเลยร้องเลยเอาเลย โอ้ให้เขาจะทำหน้าที่ทุกคนเลย แม่มันเลยไม่ได้เลย ไม่เข็ดอยู่เลย เอาใหม่ แป๊บเลยเกือบได้แล้วร้องของฟังจบเลยเขาเล่นกับเราซ้ายดู ตลกกันเนี่ยได้กว่านะ ใส่ดิวใส่แล้วเราเองตึงเองค่ะ ควรบูกวาดรางวัลเรียบ ยอดจริงๆยอด บอก เสียกินยาก็ห้อง ยิงร้องบอก กินยาก็ห้อง วันนี้ก็ร้องไห้ให้ด้วย10 บาทเอาเงินตัวเองให้ จบแล้วปรบมือหน่อยครับ กำลังต่ออยู่ ยังไม่จบ ต้องไปร้องต่อกันดีกว่า สองคนใช่ไหมสองคนก็คนละ10 บาทครับรับไปอีกครับกวาดเรียบเลยคนละ10 บาทรับไปก่อนแล้วมา ลูกบัวรับมา แต่เนื่องจากแต่เนื่องจากว่าสองคนนี้กล้าแสดงออกกล้าร้องแบ่งกันคนละครึ่งครับโอ้โหนี่ดูนี่ลูกทั้งหมดเลยไม่ต้องแบ่งกับใครไปเลยลูกเอานี่มีใครกล้าไหมครับรางวัลยังเหลือครับพูดได้เลย แม่ เชิญกุ้งครับ กินไหม เอาเสียงโอบได้กี่บาท กบได้10 บาทครับ เอาเงิน10 บาทนะ เงินรางวัลของเราอยู่ที่หวานบ้านหนองบัวมั้ง เปิดเพลงเต้น อายุหมดเลยได้ค่ะได้ไงก็ไม่ร้องแล้วเอานะไม่ต้องร้องเพลงแค่เต้นเราก็จะแจกรางวัลนี้บ้านเมืองมาจดพิเศษอย่างนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนสิข้อได้ไหม เรียกพาจอยเลย ยกตู้เข้ามาดีกว่า รับไปเลยลูกรับไปเลยเอาเลยลูกไป
ช่อง7ด้วย แต่ว่าก่อนจะรับรางวัลนะครับ โอ้โห โอ้โหได้ออกช่องเจ็ดต่างหากก่อนจะรับรางวัลนะครับต้องเต้นโชว์อีกรอบหนึ่งก่อนนะครับเอาใครร้องเพลงให้น้องเต้น เต้นแรปก็ได้เอา อะไรนะ เอาเพลงแรปเอาเปิดเลยเพลงแรปเอา ได้เยอะใช่ปะ 500 บาทจะเป็นของใครก็ได้ ถ้าตอนแม่เด็กๆก็ไม่เขาออกไปแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่เปิดเลยไม่รู้
เอาเลยเอา ลองมานี่ เต้น เต้นอะไรก็ได้ เต้นน้องมาเก็บน้องมาเก็บน้องแฝงมันหามาไว้ก่อนเอาเลย โอ้รางวัลเยอะเหลือเกิน โอ้ไฟออกรองเท้าด้วยครับ เอาเลยร้องเลยเพลงอะไรก็ได้มันร้องเพลงอะไรนะ ไม่ยากนะไม่ยากเลยโจย ไม่เอาหยาดนะเอาหน้าเพลง ไม่จบก็ไม่จบ ไม่จบไม่จบก็ไม่จบไม่จบก็ได้ตังค์ เอาแบบช้าๆเมื่อกี้เขาปักไม่ทันเพราะว่าปูมันหนีบนิ้วเอาใหม่เอา1 2 3โอ้โหแค่ รับ นี้ ไปเลยครับแค่นี้เองรับไปเลยโอ้โหเก่งมากครับ เดี๋ยว ต่อไปน้องใหม่ครับ2,000ครับ คนละ500เด็กน้อย2,000คน4 คน กี่คนเหรอ เหมา เอากี่คนเอากี่คน 4 คนแสงสีเหมาคนละ500นึก2,000เอาค่ารถกลับบ้านจัดการพาน้อง เข้ามาแล้วเลยเขาร้องแล้วก็เต้น เอาเต้น
500ครับ มาดิโอ้โหลองนิดเดียวแล้ว500อ่ะ ลงน้ำจำ เตือนคนไหนครับ ไม่ให้เราขึ้นเดี๋ยววางไว้นี่ก่อน ลูกแม่นะครับไม่เจ็บอยู่ไหนอ๋ออย่างนี้ครับ ใช่ใช่ คนไหนครับ คนนี้ค่ะคนนี้ อ้าวมาลองไปรับ500นะครับ ไม่ให้เราดี ซื้อผุดลายหน้าและบางตัวถึงนี้อาจมีเลือดแผลวัดไฟเยือนเดือนน้ำหลัก ซื้อให้เขาดู จะมีจะซื้อมันเกินจะสร้างมันนั่งรอมีความเสีย โอ้ออกโทรทัศน์ด้วยนะออกโทรทัศน์ด้วยนะ ร้องแรง เอาสิคิวบ้านเรา ดังๆเลย สดแป้ง จบแล้วรับไปเลยครับโอ้โหเก่งจังเลยครับ ครอบครัวไปก่อนเอาจะหลัง เอาลานๆเลยดึงให้ได้หน่อย ตบมือ พี่เดี๋ยวช่วยต่อนะเอารางวัล เดี๋ยวถ้าผู้ใดได้ของผู้ใดแล้วให้เจ้าของ นั่นแหละจะให้คนนั้นช่วยตรวจสอบด้วย ไม่ต้องเข้าเด็กไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้ามาเอามา เฮ้ยหอมได้ใส่เสื้อหนายังไม่มายังไม่ ๆประกงมารับประกงเลยให้ประกงมารับไปนี่นะอยู่ในหน้านี่นะ ไม่ไปขอยืนเอามอบยังไง ย่อ ตบมือหน่อยตบมือหน่อย ต่อไปให้คุณพ่อครับ ไอ้เก๊ค่ะโอ้ย เอามานะครับ อันนี้เสร็จยังใครบอกให้ดึงออกฮะน้องแกอยู่ไหนน้องแกอะไร หมายเลข5ครับหมายเลข5 น้องแกยืนใกล้ๆหน่อยสิลูก ไม่เอามา ต่อไปท่านคุณแม่ครับ ได้ก็เหรอเนี่ยได้ก็เหรอเลือกเอาครับ เดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงต้องเรียกก่อนนะห้ามดึงเด้อ การโม้ด้วยค่ะเดียว หันมามองกล้องครับต้นครับกล้องครับ ไอ้คนเดียวครอบครัวพี่ใหญ่ พี่อุ้มก่อนครับ 6 คนเลย เดี๋ยวเลยรีบกันด้วย ไปทีละคน ไม่ได้ก่อน เดี๋ยวจะเป็นมั่วเอาทีละคนเพราะว่า ตัวใหญ่ตัวใหญ่เป็นหมานี่เดี๋ยว เอาตบมือหน่อยครับ ต่อไปพี่พันนีครับ ในรายการวันไงแล้ว เอามานี่ก่อนแล้วมาของปอดนี่ก่อน เด็กๆถอยไปหน่อยนะครับ ถ้ามายืนตรงนี้ไม่ได้จับครับถ้าเจ้าหนึ่งตรงนี้ไม่ได้จับครับขยับออกมาเอาต่อไป เอาลูกไปแทงต่อเลย4 คนแม่ลูก เทพก่อนเอาเทพเดี๋ยวเอาเทพมาทีม โอ้โหเนี่ยมันใหญ่ หมายเล มาก ข8ครับ เอาให้หลานเนี่ยนี้ ไอ้โก้นี่ต้องดีแล้วเรา ตอนนี้รางวัลน้อยๆออกไปหมดรางวัลใหญ่ๆยังไม่ออกครับ เดี๋ยวไม่เจอก่อน หมายเลข48 ดวงไหนดวงมาก โชคดีจังเลยในนั้นมีทองคำ10 บาทครับเอาต่อไป เดี๋ยว โอ้ เงินด้วยแต่มีเงินด้วย โหเยอะด้วย ต้องแต่แล้ว เอาของเราต่อไปได้ต่อน้องบึ้ง เอามายืนสั่งนี่แม่ของใครนะ เอาต้องเก็ตก่อนต้องเก็ตก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปดึงไปขยับเข้าไปนิ ม ด อง นึง กล้องด้วยดู เอาหลานออกมาออกไปเร็วออกไปยืนเดี๋ยวมาเลยพี่หลอนยาวคนนี้หน่อยครับต่อไปเหรอโอ้ โอ้ 200 กว่าบาท น้องกำลังพร้อมยัง ต่อไปหมายเลข8ครับครับคุณไม่มาเลยครับตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยตบมือเอาครับเอา เอามอบเลย เอาจุงมอบ โอ้โหได้100นึงเลย ร้อยนี่เดี๋ยวร้อยของใครนะ โอ้หมายเลข16ต่อไปไม่ได้ถ่ายทีนี้ครับเอาเลยต่อไปต่อไป
แม่จับแล้ว ยอดเนาะ เอาคนละรับ ใหญ่ออกแล้ว ไม่มีรถครับ โอ้โชคดีโชคดี หมายเลข2ต่อเอาใครโชคดีหมายเลข2ต่อ นาฬิกามูลค่า450 บาทออกแล้ว จะบอกว่าเป็นยังไง เอาหมดยัง เอามาแล้วมา ถ้าพอ50แล้วมันเกิน เกินเอาไปเลย เดี๋ยวผมไม่ เอา ได้รถนะ 51 หมายเลข51 โอ้ยเดี๋ยวก็เลย หมายเลข17ต้องรางวัลหลังครับ โอ้ฟองน้องฟองของน้องฟองน้องฟองหนี น้องฟองอยู่ไหนน้องฟองเดี๋ยวเลย ใครโดดแน่เขาเอาขวัญให้ควายเขาเป็นได้แบบนี้มันกล่องเข้ามา เดี๋ยว ใช่ไหมได้แล้วเขาเก็บเป็นก่อนเจ้าของเจ้าเจ้าก็ไม่สวย 20 หมายเลข20เดี๋ยวขออีกก้อนเดี๋ยวหมายเลข20ให้20หมายเลข ฟองตัวนี้นี่65 นี่หัวพายเอ้ย ต่อไปเอา รับเลย โอ้โชคดีจังครับ เอาเบอร์อะไรของก๊อฟ โอ้โชคดีจังเลย โชคดีครับได้เจ้าของร้าน มาเล่นตุ๊กตาเอาของน้องอะไรน้องแพมครับมาละมอบครับน้องพี่ครับ เอา หันหน้ามาแม่ วันเดอร์ฟอล เอาไป ออกมาโอ้โหรางวัลใหญ่ครับ ทำยังไงเอาเบอร์3ของน้องฟ้า หมายเลข สองทำให้ลูกแอมคนเดียวส่งมาถึงแอลจนถึงไม่เดียว เดี๋ยว เสาสามให้เหลือไม่ใช่เก่งไม่ให้เหลือ โอ้โหรับไปเลยน้องฟิล์มอยู่ไหนแล้วโอ้ยวิทยุโอ้โห หันหน้ามา แป้งฟองมาเล่นจับมาเร็วเร็ว จ้าเพลงค่ะ น้องแป้งน้องโออยู่เบอร์สี่ใส่แล้วอะไรไง เหลืองไม่เหลืองใส่แล้วใส่เหลืองใส่หมด น้องป้าคุณน้องลูก นี่มันแบบนี้โอ้ยทำไมใจเจ๊ไข่กันแน่โอ้ยใหญ่มากเลยล่ะเดี๋ยวขอสักทีแรงวัดหวาไปว่า1 2 61 คือว่ามันพอเจ็ด ดูคุณเลยดูดิ ไอ้ทางตัวอย่างนี้ถูกแล้วเขานิ้วหัวทองเนี่ยใส่ใส่บ่ายได้ยังไม้ออกมาใส่ขาดเขาดอกไม้นะเปิดพุ่งแล้ว ก็พ่อได้พ่อเป็นคนจับไง เป็นคนจับว่าโค้ชคนไม่บอกดิโค้ชหมอ โอ้โหโอ้โหผู้ใดบางคนถ้าหาดอกไม้ผู้ใดบางคนเป็นรางวัลเนี่ยบ้านหนึ่งเลย ความเหี้ยดีแล้วดีแล้ว งานดอกนี่งาน ติ๊กโอ้